มดค่ะพาเพลินสวัสดีค่ะน้ำตกห้วยหลวงวิวสวยตระการตากลางป่าเมืองอุบลเป็นอีกหนึ่งความสวยงามตามธรรมชาติของสายท่องเที่ยวที่วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับน้ำตกห้วยหลวงซึ่งตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นมาจากลำธารห้วยหลวงซึ่งหน้าผาน้ำตกขนาดใหญ่สูงประมาณ45เมตรเรียกได้ว่าใครที่ได้มายืนอยู่ตรงหน้าต่างก็ต้องตกตะลึงในความยิ่งใหญ่อลังการโดยการเดินทางเข้าสู่น้ำตกห้วยหลวงนั้นต้องผ่านการเดินขึ้นบันไดกว่า300ขั้นแต่เมื่อได้มาพบกับจุดหมายปลายทางแล้วทุกคนก็จะหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งที่นี่สวยงามสมคำล่ำลือจริงๆค่ะเป็นอีกหนึ่งน้ำตกที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ขึ้นมาได้อย่างงดงามอลังการควรค่าแก่การมาเห็นด้วยตัวเองจริงๆค่ะการเดินทางไปที่น้ำตกห้วยหลวงนั้นใช้รถยนต์ส่วนตัวใช้เส้นทางอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบอำเภอเดชอุดมอำเภอน้ำยืนอำเภอนาจรวยระยะทางรวม140กิโลเมตรก่อนถึงอำเภอนาจรวยประมาณ10กิโลเมตรจะถึงบ้านแก้งเรืองซึ่งมีทางแยกเข้าอุทยานแห่งชาติค่ะโดยรถประจำทางจากกรุงเทพได้ทั้งทางรถไฟรถยนต์สายเก่าสายใหม่เมื่อถึงจังหวัดอุบลราชธานีแล้วเดินทางโดยรถยนต์ประจำทางจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอนาจรวยระยะทางประมาณ100กิโลเมตรมีประชาชนมากมายต่างไปท่องเที่ยวคลายร้อนเพราะด้วยวิวที่สวยงามแล้วก็ยังมีมุมสวยๆให้ถ่ายภาพเก็บเอาไว้อวดเพื่อนๆได้อีกด้วยนะคะรับรองว่าถ้าได้ไปแล้วต้องอยากกลับไปเยือนอีกอย่างแน่นอนค่ะสวยงามท่ามกลางธรรมชาติน้ำใสเย็นสดชื่นอากาศดีสุดๆเลยค่ะเวลาเปิดและปิดก็คือ8 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าวสยามนิวถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ